ข้าขอเชิญไหว้พระรัตนตรัยนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์มหาบุญเลิศนะคะกราบกราบกราบอาราธนาพระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะนามัตโตรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูปัจาจารย์ผู้มีเมตตากรุณาสอนสั่งตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านขอความสุขสวัสดีความเจริญความสว่างไสวแห่งพระสัทธรรมคำสอนที่องค์สมเด็จพระชินวรผู้เป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทรงตรัสรู้ถูกต้องดีแล้วและนำมาประกาศให้เวนยสัตว์ได้รับรู้รับทราบขอพระสัทธรรมนั้นจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรมทุกท่านก็ขอให้ตั้งใจฟังวันนี้มีผู้ประสงค์จะฟังวิสุทธิเจ็ดอาตมาก็หยิบตรงไหนมาอธิบายได้ก็เอาตรงนั้นนะก็อาจจะไม่สมบูรณ์ก็ไม่เป็นไรเพราะนั้นก็เอาเท่าที่ได้ในส่วนวิสุทธิเจ็ดเนี่ยเป็นความหมดจดวิสุทธ์ก็คือหมดจดหรือความบริสุทธิ์ที่สูงขึ้นเป็นชั้นๆทำที่ชำระสัตว์ให้บริสุทธิ์ยังไตรสิกขาให้บริบูรณ์เป็นชั้นๆโดยลำดับจนบรรลุจุดหมายคือพระนิพพานซึ่งในหนังสือก็ในพระไตรปิฎกก็มัชฌิมนิกายมูลปัญนาถเล่มที่12แต่มาเพิ่งไปหยิบมาเมื่อกี้นะในส่วนวิสุทธิเจ็ดเนี่ยก็เริ่มจากศีลวิสุทธิเป็นอันดับหนึ่งต่อมาก็จิตตวิสุทธิแล้วก็ทิฏฐิวิสุทธิกังขาวิตรณวิสุทธิมัคคายานัทัศนวิสุทธิปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิและญาณทัศนวิสุทธิซึ่งวิสุทธิทั้งเจ็ดเนี่ยเป็นปัจจัยส่งต่อกันขึ้นไปเพื่อบรรลุนิพพานดุจรถเจ็ดผลัดส่งต่อกันให้บุคคลถึงที่หมายทีนี้เรื่องราวตรงนี้ก็เป็นการสนทนากันระหว่างพระมหาเถระผู้ทรงปฏิสัมภิทาญาณก็คือพระสารีบุตรแล้วก็พระอะไรมันตนีบุตรเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้นะในส่วนวิสุทธิที่หนึ่งก็คือศีลวิสุทธิเนี่ยความหมดจดแห่งศีลรักษาศีลตามภูมิชั้นของตนให้บริสุทธิ์ให้เป็นไปเพื่อสมาธิ
วิสุทธิมรรคว่าได้แก่ปริสุทธิศีลสี่ซึ่งในส่วนของปริสุทธิศีลสี่เนี่ยมีอะไรบ้างเพราะนั้นก็อาตมาก็เปิดหนังสืออย่างเดียวนะ ปริสุทธิศีลสี่ปริสุทธิศีลสี่ศีลคือความบริสุทธิ์ศีลเครื่องให้บริสุทธิ์ความประพฤติบริสุทธิ์ที่จัดเป็นศีลหนึ่งก็คือปาติโมกขสังวรศีลศีลคือความสำรวมในพระปาติโมกข์เว้นจากข้อห้ามทำตามข้ออนุญาตประพฤติเคร่งครัดในสิกขาบททั้งหลายอันนี้ก็ปาติโมกขสังวรศีลก็หมายถึงถ้าเป็นภิกษุก็227ภิกขุณีก็311สามเณรก็ศีล10แล้วก็เสขียวัตรอีก75อันนี้เป็นศีลของสามเณรสามเณรีซึ่ง227ก็มาในพระปาติโมกข์ก็พระก็ฟังปาติโมกข์ถ้าที่วัดที่มีสวดเรียกว่าสวดพระปาติโมกข์ก็ฟังทุกกึ่งเดือนทุกวันพระใหญ่มีอะไรบ้างก็ตั้งแต่ปาราชิกสี่สังฆาทิเศษ13อานิยต2เป็นต้นไปซึ่งในส่วนนี้ก็พระภิกษุที่บวชเข้ามาต้องศึกษาเรียกว่าศีลมีอะไรบ้างหรือถ้าว่าก็คือวินัย227ซึ่งถ้าเป็นฆราวาสก็ศีล5แล้วก็ศีล8คืออันนี้ก็ใช้ได้คือเป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องประดับซึ่งเป็นเครื่องประดับที่วิเศษกว่าเครื่องประดับทั้งหลายเครื่องประดับมีเพชรราคาหลายเรียกว่าหลายกะลัดราคาเป็นล้านก็สู้ศีลไม่ได้ศีล5แต่ว่าคนขอจัดให้ค่าให้ความหมายไปในทางวัตถุมากกว่าซึ่งวัตถุนั้นประดับวัตถุก็จิตใจก็ไม่ได้บ่งชี้ว่ามีความพรั่งพร้อมเพื่อที่จะพัฒนาไปสู่ความก้าวหน้าให้ยิ่งขึ้นไปคือในส่วนของศีลเนี่ยก็เป็นฐานเรียกว่าเป็นฐานเป็นมารดากัลยาณธรรมทั้งหลายก็เปรียบเหมือนพื้นปฐพีเป็นที่เกิดของต้นไม้ของสิ่งของที่ปลูกสร้างสิ่งของที่ปลูกสร้างขึ้นมาก็เพราะมีฐานก็คือพื้นปฐพีเพราะนั้นศีลก็เหมือนกับเป็นฐานรากคือถ้าเปรียบเหมือนเจดีย์ก็เหมือนกับฐานของพระเจดีย์ถ้าไม่มีฐานเจดีย์ก็ตั้งไม่ได้เพราะนั้นในส่วนของศีลจึงถือว่าสำคัญแล้วก็นำไปสู่อะไรสุคติสีเลนะสุคติยันติก็มีศีลย่อมนำไป
ถึงสุคติได้ศีเลนะโภคสัมปทาเพราะมีศีลจึงหาโภคทรัพย์หรือรักษาโภคทรัพย์ได้ศีเลนะนิพพุติยันติเพราะมีศีลจึงมีความเย็นเรียกว่านิพพุติคือความเย็นก็คือนิพพานจะถึงซึ่งพระนิพพานหรือเรียกว่าสัมผัสกับพระนิพพานได้ก็ต้องมีศีลซึ่งสรุปว่าในส่วนของศีลเนี่ย ถ้ามุ่งข้างนอกก็เป็นข้อก็มีศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีล227ศีล311แต่ว่ายังไม่ได้สำคัญเท่ากับศีลภายในที่ชื่อว่าปกติเพราะนั้นจิตที่ปกติชื่อว่าศีลเพราะนั้นเริ่มต้นที่ศีลก็คือความปกติของจิตแต่ว่าถ้าพูดถึงเป็นหัวข้อก็ชื่อว่าปาริสุทธิศีลสี่นี่เรียกว่าศีลวิสุทธิซึ่งข้อที่หนึ่งก็ปาติโมกข์สังวรศีลข้อที่สองอินทรีย์สังวรศีลศีลคือความสำรวมอินทรีย์อันนี้ก็ถือว่าสำคัญอินทรีย์สังวรศีลระวังไม่ให้บาปอกุศลครอบงำเมื่อรับรู้อารมณ์ด้วยอินทรีย์ทั้งหกก็คือทางทวารทั้งหกก็คือไม่ปล่อยให้เกิดบาปอกุศลเรียกว่าระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจก็คือการระวังเช่นนี้ชื่อว่าเป็นศีลอินทรีย์สังวรศีลศีลคือความสำรวมในอินทรีย์ทั้งหกก็คือทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทำไมชื่อว่าอินทรีย์เพราะว่าเป็นใหญ่ก็เช่นว่าตาจักขุนทรีก็เป็นใหญ่ในการทำให้มีการเห็นโสตินทรีย์อินทรีย์คือโสตะก็คือหูเป็นใหญ่ในการฟังเป็นต้นก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจต่างก็เป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนตาก็มีหน้าที่เชื่อมต่อก่อให้เกิดการเห็นหูมีหน้าที่เชื่อมต่อก่อให้เกิดการได้ยินลิ้นก็เชื่อมต่อให้เกิดการรับรสจมูกก็เป็นสิ่งที่เชื่อมต่อก่อให้เกิดการรู้กลิ่นแล้วก็ทางกายยินทรีย์คือกายก็เป็นใหญ่ในการรับสัมผัสมนินทรีย์อินทรีย์คือใจเป็นใหญ่ในการรับรู้เชื่อมต่อให้ก่อให้เกิดการรับรู้การคิดเป็นต้นเพราะนั้นระวังอย่างนี้ชื่อว่าเป็นศีลเพราะว่าไม่ให้ผิดปกติก็คือถ้าพูดถึงศีลก็คือศีละหรือศีลเนี่ยชื่อว่าเป็นปกติเหมือนก้อนศิลามีความหนักความแน่นความเย็นเป็นปกติเพราะนั้นคำว่าศีลเนี่ยก็มาจากรากศัพท์ก็คือเหมือนศิลาที่มีความหนักมีความเย็นมีความปกติเพราะนั้นในส่วนศีลก็คือความปกติมีความสำรวมระวังในอินทรีย์หกให้เป็นปกติก็ชื่อว่าเป็นศีลไม่ให้เกิดความยินดียินร้ายในการรับรู้อารมณ์ทั้งหกนี้เพราะนั้นในส่วนนี้ก็ชื่อว่าศีลและก็สำคัญด้วยในการปฏิบัติถ้าศีลตัวนี้ไม่ดีเรียกว่ามันก็ไม่อาจที่จะก้าวหน้าไปสู่การพัฒนาได้ถ้าพูดถึงการปฏิบัติต้องสำรวมระวังในอินทรีย์หกก็คือในทวารทั้งหกนี้ให้ได้3อาชีวะปาริสุทธิศีลคือความบริสุทธิ์แห่งอาชีพ
เลี้ยงชีวิตโดยทางชอบไม่ประกอบด้วยอเนสนามีการหลอกลวงเขาเลี้ยงชีพเป็นต้นเพราะนั้นในส่วนของอาชีวปาริสุทธิศีลก็สำคัญจำเป็นซึ่งถ้าว่าโดยความเป็นไปแล้วบุคคลที่มีความเป็นอยู่ด้วยความหลอกลวงเลี้ยงชีพด้วยการหลอกลวงเขาจะมีความปกติของจิตอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันมีความวิปฏิสารความเล่าร้อนที่เกิดมาจากการไม่มีอาชีพที่บริสุทธิ์นั้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่ามีมากในทางโซเชียลในทางการซื้อขายออนไลน์อะไรต่างๆจะเห็นได้ว่ามากเลยซึ่งก็ทำเป็นปกติไปเสียแล้วเรียกว่าไม่สิ่งที่ไม่ปกติก็ทำเป็นปกติแต่ว่าไม่ใช่เป็นศีลนะก็คือเป็นไม่ใช่อาชีวปาริสุทธิศีลเพราะหลอกลวงก็เอาสินค้ามาขายไอ้ที่โฆษณากับที่ส่งมาต่างกันอันนี้เรียกว่าหลอกลวงเพราะนั้นเขาก็ได้เงินจริงแต่ว่าเขาไม่อาจที่จะมีจิตที่สงบสุขได้เพราะว่าศีลไม่มีจิตก็ไม่ปกติข้อที่สามปัจจยสันนิสิตศีลศีลที่เกี่ยวกับปัจจัยสี่ได้แก่ ปัจจัยปัจจเวกคือพิจารณาใช้สอยปัจจัยสี่ให้เป็นไปตามความหมายและประโยชน์ของสิ่งนั้นๆไม่บริโภคด้วยตัณหาอันนี้ก็พระภิกษุสามเณรภิกขุณีก็ต่างก็พิจารณาในปัจจัยสี่ทุกวันก่อนที่จะใช้จีวรก่อนที่จะฉันอาหารใช้เสนาสนะหรือใช้กิลานะเภสัชก็คือปัจจัยทั้งสี่เนี่ยต้องปัจจเวกต้องพิจารณาใช้สอยปัจจัยสี่ให้เป็นไปตามความหมายและประโยชน์ของสิ่งนั้นๆไม่บริโภคด้วยตัณหาเช่นว่าปฏิสังขายโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยกกายแล้วนุ่งห่มจีวรยาวาเตวาสิตัสสะปฏิฆาตายะเป็นไปเพื่อป้องกันความหนาวปุณณัสสะปฏิฆาตายะเพื่อป้องกันความร้อนตังสมกาสิริงสปาสัมปัสสานังปฏิฆาตายะเพื่อป้องกันสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายแล้วก็จนไปถึงปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอายเพราะนั้นในส่วนของจีวรก็เป็นไปประมาณนี้นะก็คือเครื่องนุ่งห่มที่เราใช้สอยเนี่ยก็คือแท้จริงไม่ใช่เพื่อประดับให้มันสวยหรูให้มันโก้เก๋ให้มันเรียกว่าเรามีรสนิยมซึ่งซึ่งเป็นการปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอายเนี่ยมันจะหรูหราจะแพงไปสักเท่าไหร่มันก็แค่ปกปิดอวัยวะเท่านั้นนั่นคือประโยชน์ที่แท้จริงก็ก็คือถ้าพิจารณาตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงวางไว้เนี่ยให้ภิกษุสามเณรภิกขุณีสามเณรีพิจารณาเนี่ยก็ถ้าบุคคลนั้นพิจารณาตามเปลี่ยนจากจีวรก็เป็นเครื่องนุ่งห่มก็เป็นไปในทำนองเดียวกันป้องป้องกันหนาวป้องกันร้อนป้องกันสัมผัสที่เกิดจากยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายป้องกันอวัยวะที่อันให้เกิดความละอายทีนี้ก็คือเรียกว่าในส่วนปัจจัยสี่ที่ชื่อว่าเครื่องนุ่งห่ม
บิณฑบาตก็เหมือนกันพิจารณาปฏิสังขายโยนิโสบิณฑบาตังปฏิเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันหรือบริโภคอาหารบิณฑบาตไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับไม่เป็นไปเพื่อตกแต่งแต่ให้เป็นไปเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์เพื่อดับทุกขเวทนาเก่าคือความหิวไม่ของเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นอันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นไปโดยผาสุขด้วยจักมีแก่เราดังนี้ข้อเสนาสนะกีฬานะเภสัชก็ดุจเดียวกันก็พิจารณาเรียกว่าพิจารณาจนเป็นปกติชื่อว่าปัจจยสันนิสิตศีลถ้าไม่พิจารณาใช้โดยประมาทก็เป็นโทษเรียกว่าขาดศีลในส่วนปัจจัยสี่นี้เพราะนั้นในส่วนของปาริสุทธิศีลตั้งแต่ปาติโมกข์สังวรศีลอินทรีย์สังวรศีลอาชีวปาริสุทธิศีลปัจจยสัตสันนิสิตศีลก็ชื่อว่าศีลสี่บางท่านบอกว่าเราไม่ได้ถือศีลมากถือศีลสี่ข้อนี่รวบหมดแล้วนะฉันไม่ได้ถือศีลมากนะฉันถือศีลแค่สี่ข้อพอเพียงเลยสี่ข้อเนี่ยพอที่จะยังให้ความเป็นไปของชีวิตนั้นไม่เกิดความเดือดร้อนเพราะว่ามีศีลสี่ข้อนี้เพราะนั้นเริ่มแรกของวิวิสุทธิเจ็ดก็คือศีลวิสุทธิก็คือการรักษาศีลตามภูมิของตนให้บริสุทธิ์และให้เป็นไปเพื่อสมาธิซึ่งก็ในส่วนวิสุทธิมรรคเนี่ยก็มุ่งเน้นในปาริสุทธิศีลสี่ดังที่กล่าวแล้วต่อมาก็จิตวิสุทธิความบริสุทธิ์หรือความหมดจดแห่งจิตคืออบรมจิตจนบังเกิดสมาธิพอเป็นฐานแห่งวิปัสสนาตรงนี้ก็ในส่วนของศีลเป็นฐานส่วนสมาธิก็เป็นต่อมาก็คือระดับต่อมาก็ถ้าเรานึกไม่ออกในส่วนวิสุทธิศีลเนี่ยก็ในส่วนวิสุทธิเจ็ดเนี่ยให้นึกถึงพระเจดีย์เนี่ยพระเจดีย์เห็นพระเจดีย์ไหมพระเจดีย์ก็มีฐานมีท่ามกลางมีบั้นปลายและก็มีสุดท้ายก็คือยอดเพราะนั้นเจดีย์ทั้งองค์เนี่ยก็คือความบริสุทธิ์ที่พรั่งพร้อมในเจ็ดประการนี้ทีนี้ในต่อจากฐานก็คือศีลต่อมาก็เป็นส่วนของสมาธิก็คือการอบรมจิตจนเกิดสมาธิพอเป็นบาดฐานแห่งวิปัสสนาซึ่งสมาธิที่จะเรียกว่าจิตวิสุทธิเนี่ยก็ในส่วนวิสุทธิมรรคก็ได้กล่าวถึงสมาบัติ8พร้อมทั้งอุปาจาระเพราะนั้นตั้งแต่คณิกาสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิเหล่านี้ก็ชื่อว่าจิตวิสุทธิซึ่งจิตวิสุทธิเนี่ยความบริสุทธิ์หมดจดแห่งจิตก็หมายเอาจิตที่ปราศจากนิวรณ์จิตที่มีนิวรณ์ก็คือไม่บริสุทธิ์ก็มีกามฉันทะความพอใจในกามพยาบาทะความพยาบาทถีนมิทะความง่วงเหงาหาวนอนอุทธันจากกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจแล้วก็วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยทั้ง5ประการเนี่ยเป็นนิวรณ์
นิวารณธรรมธรรมเป็นเครื่องกั้นไม่ให้จิตถึงความบริสุทธิ์หรือไม่ให้จิตถึงความเป็นกุศลที่พรั่งพร้อมก็คือความบริสุทธิ์เมื่อจิตไม่มีความพรั่งพร้อมแห่งความบริสุทธิ์ก็จะยังวิปัสสนาความเห็นตามความเป็นจริงเกิดขึ้นไม่ได้เพราะนั้นต้องอาศัยความสงบตั้งมั่นของจิตซึ่งตรงนี้ท่านเปรียบเหมือนกับน้ำเปรียบเหมือนกับน้ำที่ในบ่อก็ดีในสระก็ดีถ้าน้ำนั้นขุ่นแล้วก็มีคลื่นไม่สงบมีความไม่สะอาดและก็ไม่สงบย่อมไม่อาจเห็นเห็นเห็นลึกลงไปในน้ำว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าถ้าน้ำนั้นนิ่งไม่ไม่มีคลื่นแล้วก็ใสด้วยก็สามารถเห็นก้นบึ้งเห็นจนถึงก้นบึ้งได้ว่ามีอะไรบ้างมีกุ้งหอยปูปลากรวดทรายอะไรต่างๆก็นั้นเห็นได้เพราะว่าน้ำนั้นนิ่งแล้วก็ใสเพราะนั้นจิตที่มีความนิ่งมีความสงบแล้วก็มีความใสเนี่ยก็ชื่อว่าเป็นฐานควรแก่การนานก็คือกัมมนิโยคือในส่วนของจิตที่มีความพรั่งพร้อมอย่างนี้คือ จิตที่มีลักษณะเป็นสมาธิก็คือมีความตั้งมั่นสมาหิโตก็คือมีความตั้งมั่นปริสุทธโธมีความบริสุทธิ์และก็กัมมนิโยควรแก่การนานเมื่อจิตมีความพรั่งพร้อมอย่างนี้ก็จะเกิดเป็นจิตที่มีความแน่วแน่มีความไม่ไหวเป็นฌานจะเป็นตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานปัญจมฌานชาตฌานจนถึงฌานที่8ก็คือสมาบัติ8ก็คือตั้งแต่รูปฌาน4อรูปฌาน4ซึ่งก็ส่วนนี้เรียกว่าสมาบัติ8ตรงนี้เรียกว่าจิตตวิสุทธิซึ่งจะเอาระดับไหนก็ได้ทั้งนั้นระดับคณิกาสมาธิก็ถ้าต่อเนื่องก็กลายเป็นกำลังเท่ากับอุปจาระแล้วก็ที่สุดก็เป็นอัปปนาเท่ากับกำลังของอัปปนาได้เพราะว่าขณะที่เป็นไปอยู่ทุกขณะเนี่ยไม่ปล่อยให้อกุศลได้ช่องก็มีแต่กุศลเดินเครื่องจิตก็จะมีความบริสุทธิ์เป็นไปอยู่เพราะฉะนั้นจิตที่มีความบริสุทธิ์ก็ย่อมเห็นตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าทรงตรัสเมื่อจิตมีความบริสุทธิ์มีความบริสุทธิ์มีความตั้งมั่นควรแก่การงานก็สมควรที่จะเห็นตามความเป็นจริงได้คำว่าเห็นตามความเป็นจริงตรงนี้เรียกว่าปัญญาซึ่งเมื่อมีจิตวิสุทธิต่อมาก็ขอให้เกิดศีลวิสุทธิในส่วนของทิฏฐิวิสุทธิก็ตรงนี้ก็เริ่มในส่วนของปัญญาศีลวิสุทธิเป็นเรื่องของศีลจิตตวิสุทธิเป็นเรื่องของสมาธิแต่ไม่ใช่แค่นั้น
เรียกว่ามีความพรั่งพร้อมจนเกิดปัญญาซึ่งปัญญาตรงนี้ปัญญาเริ่มแรกเรียกว่าทิฏฐิวิสุทธิความหมดจดแห่งทิฏฐิคือความเห็นที่บริสุทธิ์ตรงนี้ก็คือความรู้ความเข้าใจมองเห็นรูปนามตามสภาวะที่เป็นจริงเป็นเหตุข่มความเข้าใจผิดว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเสียได้เริ่มดำรงในภูมิแห่งความไม่หลงผิดซึ่งถ้าจัดในยาน16ก็ในส่วนของศีลวิสุทธิจิตวิสุทธิเนี่ยก็เป็นฐานให้เกิดญาณเพราะนั้นทิฏฐิวิสุทธิก็คือการเห็นรูปนามตามความเป็นจริงตรงนี้เรียกว่านามรูปปริเฉทญาณนามรูปปริเฉทญาณก็คือสามารถแยกรูปและนามออกจากกันจากที่เห็นว่าเป็นตัวเราก็เห็นเป็นเพียงแค่รูปกับนามคืออันนี้เดินเครื่องของวิปัสสนาญาณแต่ตรงนี้เรียกว่าญาณที่หนึ่งก็เริ่มจากทิฏฐิวิสุทธิจากที่เคยเห็นว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาก็เห็นเป็นเพียงแค่นามและรูปนามรูปปริเฉทญาณแยกรูปและนามออกจากกันนามและรูปทำงานร่วมกันเป็นเหตุปัจจัยเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันอันนี้เรียกว่าเป็นญาณที่สองเรียกว่าปัจจยปริฆาญาณข้อที่หนึ่งก็คือนามรูปปริเฉทญาณข้อที่สองก็คือปัจจยปริฆาญาณซึ่งเทียบกับวิสุทธิที่สี่เรียกว่ากังขาวิตรณวิสุทธิความหมดจดแห่งญาณที่เป็นเหตุข้ามพ้นความสงสัยความบริสุทธิ์ขั้นที่กำจัดความสงสัยได้คือกำหนดรูปปัจจัยแห่งนามรูปได้แล้วจึงสิ้นสงสัยในการทั้งสามว่าสิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้อย่างไรตรงนี้ก็เทียบได้กับอิทัปปัจจยตาก็คือเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดเรียกว่าข้ามพ้นความสงสัยว่าสิ่งต่างๆเกิดมาได้อย่างไรก็เข้าใจแล้วว่าสิ่งต่างเกิดจากเหตุปัจจัยเรียกว่ากังขาวิตรณวิสุทธิความหมดจดแห่งญาณเป็นเหตุข้ามความสงสัยว่าสิ่งต่างๆเกิดมาได้อย่างไรฝนตกได้อย่างไรแดดออกได้อย่างไรโรคภัยไข้เจ็บมาบังเกิดขึ้นได้อย่างไรสงครามเกิดขึ้นได้อย่างไรทุกอย่างเนี่ยคือถ้ามองเห็นความเป็นจริงอย่างนี้มันสามารถทะลุไปได้เลยในส่วนของวิสุทธิที่สี่เรียกว่ากังขาวิตรณวิสุทธิซึ่งเทียบกับญาณ16ก็เป็นญาณที่สองทิฏฐิวิสุทธิก็ญาณที่หนึ่งกังขาวิตรณวิสุทธิก็เป็นญาณที่สองเกิดอดีตก็ไม่สงสัยอนาคตก็ไม่ติดใจปัจจุบันก็เห็นชัดอยู่ตรงนี้เรียกว่าข้ามพ้นความสงสัยในการทั้งสามเพราะว่าเดินเครื่องมาถึงกังขาวิตรณวิสุทธิผู้ปฏิบัติถ้าปฏิบัติถูกก็ย่อมเห็นซึ่งตรงนี้เรียกว่ายถาภูตญาณหรือสัมมาทัศนะจัดเป็นถ้าเป็นอริยสัจสี่ถ้าจัดเป็นอริยสัจสี่ทิฏฐิวิสุทธิก็จัดเป็นการกำหนดรู้ทุกข์กำหนดทุกข์ก็คือเห็นรูปนามตามความเป็นจริงไม่ใช่เห็นเป็นตัวเราตอนนี้เห็นเป็นแค่รูปและนาม
เพราะนั้นรูปนามที่เห็นนั้นก็เป็นทุกขสัจแล้วกังขาวิตรณวิสุทธิเนี่ยก็เห็นว่าทุกอย่างเกิดจากเหตุปัจจัยเรียกว่าเป็นสมุทัยสัจคือถ้าจับลงในอริยสัจสี่เนี่ยทิฏฐิวิสุทธิก็เป็นทุกขสัจเป็นการกำหนดรู้ในส่วนทุกขสัจทีนี้ในส่วนของกังขาวิตรณวิสุทธิก็คือวิสุทธิที่สี่เนี่ยจัดในส่วนอริยสัจสี่ก็เป็นขั้นกำหนดรู้หรือขั้นกำหนดรู้ในส่วนของสมุทัยหรือสมุทัยสัจความจริงก็คือเหตุเพราะว่าทุกอย่างไม่อาจเกิดขึ้นมาถ้าไม่มีเหตุเพราะนั้นจะไม่มีข้อสงสัยว่าสิ่งนี้เกิดมาได้อย่างไรก็คือเข้าใจทันทีว่าเพราะมีเหตุจึงมีสิ่งที่เกิดขึ้นมาทุกอย่างเลยทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นมามีเหตุก็คือสมุทัยถ้าภาษาเราก็เรียกว่าสมุฏฐานเพราะทุกอย่างมีสมุฏฐานโลกนี้เกิดขึ้นมาได้ไงเพราะมีสมุฏฐานของโลกหรือปัจจัยที่ให้เกิดโลกขึ้นมาความทุกข์นี้เกิดได้อย่างไรเพราะมีสมุทัยที่ยังให้เกิดเพราะนั้นในส่วนของญาณวิสุทธิที่สี่เนี่ยก็คือเป็นการรู้ในส่วนของสมุทัยสัจก็คือเหตุปัจจัยซึ่งในส่วนของรูปและนามเนี่ยต่างก็มีเหตุปัจจัยโยมบอกว่าจบไหม1 ชั่วโมงเดี๋ยวก็ว่ากันนะคือคือรูปมีเพราะว่ามีนามเพราะนั้นที่นามเกิดเนี่ยนามเกิดขึ้นมาเพราะมีรูปให้นามเกิดเช่นว่าอะไรเช่นการยืนเช่นการนั่งก็ได้ตอนนี้หรือการได้ยินก็ได้การนั่งตอนนี้การนั่งที่เรารู้อาการนั่งเพราะมีอาการนั่งเป็นเหตุแล้วก็ทำให้นามก็คือจิตมารู้อาการนั่งเพราะนั้นอาการนั่งก็คือรูปเป็นเหตุนามเป็นผลก็คือนามเกิดขึ้นมาเพราะว่ามีรูปบางครั้งนามเป็นเหตุรูปเป็นผลเช่นว่าอาตมานั่งตรงนี้รู้สึกร้อนขึ้นมาการรู้สึกร้อนแล้วก็จิตคิดอยากที่จะลุกจิตคิดอยากที่จะลุกเนี่ยก็คือนามเป็นเหตุก็คือจิตอยากที่จะลุกการลุกขึ้นมาการย้ายที่ไปเนี่ยก็เป็นส่วนของรูปเพราะนั้นนามเป็นเหตุรูปเป็นผลบางครั้งรูปเป็นเหตุนามเป็นผลบางครั้งทั้งรูปและนามต่างก็เรียกว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยซึ่งกันและกันเช่นว่านึกไม่ออกนะก็คือคือให้เข้าใจว่าทั้งรูปและนามต่างอาศัยกันเกิดถ้าไม่มีรูปนามเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีนามรูปก็เกิดไม่ได้ต่างอาศัยกันยกตัวอย่างว่าถ้าไม่มีสามีภรรยามีได้ไหมเข้าใจไหมตรงนี้เพราะว่ามีภรรยาความเป็นสามีก็ปรากฏขึ้นเพราะนั้นต่างอาศัยกันนะถ้าไม่มีสามีภรรยาก็ไม่มีแล้วถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ลูกก็เกิดมาไม่ได้เพราะนั้นต่างก็อาศัยกันเนี่ยเรียกว่าอาศัยกันเกิดขึ้นเป็นปัจจยปริคายานเป็นญาณที่เห็นความเป็นไปของปัจจัยเพราะมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นนี้เรียกว่าปัจจยปริคายานคือไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุ
ต่างก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยแล้วก็สลับไปสลับมาสลับไปสลับมารูปเป็นเหตุนามเป็นผลนามเป็นเหตุรูปเป็นผลแล้วทั้งรูปทั้งนามเป็นเหตุก็ยังให้สิ่งอื่นเกิดต่อไปเรียกว่าต่างอาศัยกันเกิดขึ้นตรงนี้ถ้าเป็นญาณ16เรียกว่าเป็นญาณที่สองถ้าเป็นอริยสัจสี่ก็เป็นการเห็นสมุทัยสัจเพราะว่าทุกเกิดขึ้นมาเพราะมีปัจจัยหรือมีเหตุให้เกิดเรียกว่าสมุทัยนั้นทีนี้ถ้าไม่เคลียร์ก็ค่อยถามทีหลังนะอาตมาก็ว่าตามที่พอเข้าใจหรือจำได้วิสุทธิต่อมาวิสุทธิต่อมาก็คือมัคคะญาณทัศนวิสุทธิความหมดจดแห่งญาณซึ่งที่รู้เห็นว่าเป็นทางหรือไม่ใช่ทางคือเริ่มเจริญวิปัสสนาต่อไปด้วยพิจารณากาลปะจนมองเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปแห่งสังขารทั้งหลายอันเรียกว่าอุทยพยญาณจริงๆตรงนี้ตั้งแต่ญาณที่สามสัมมัสสนญาณแล้วก็เชื่อมมาจนถึงอุทยพยญาณซึ่งเป็นตรุณะก็คือเป็นอุทยพยญาณที่เป็นตรุณะก็คือดัดรุ่นภาษาของเราก็คือยังอ่อนอยู่ก็คืออุทยพยญาณที่เห็นความเกิดดับเนี่ยที่มีกำลังยังอ่อนอยู่เรียกว่าตรุณวิปัสสนาคือวิปัสสนายังอ่อนอยู่แล้วมีวิปัสสนูกิเลสเกิดขึ้นกำหนดได้ว่าอุปกิเลสทั้ง10แห่งวิปัสสนานั้นไม่ใช่ทางส่วนวิปัสสนาที่เริ่มดำเนินเข้าสู่วิถีนั่นแลเป็นทางถูกต้องเตรียมที่จะประคองจิตไว้ในวิถีคือวิปัสสนาญาณนั้นต่อไป ก็คือในส่วนมัคคะญาณทัศนวิสุทธิความบริสุทธิ์ของการเห็นโดยความรู้ว่าทางหรือไม่ใช่ทางตอนนี้ก็เรียกว่าจะตัดสินใจได้ถูกแล้วว่าที่ดำเนินมาเนี่ยมันทางหรือไม่ใช่ทางเกิดจะชัดขึ้นมาแล้วคือในส่วนของศีลก็สำคัญส่วนของสมาธิก็สำคัญส่วนของปัญญาเริ่มต้นก็สำคัญแต่ยังตัดสินชัดเจนไม่ได้ว่าที่ดำเนินอยู่เนี่ยมันถูกหรือไม่ถูกแต่พอถึงวิสุทธิที่5เนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่าอันนี้คือทางอันนี้คือไม่ใช่ทางเพราะนั้นจะรู้ชัดก็จะดำเนินไปถูกทางที่ชัดเจนซึ่งในส่วนของมัคคะญาณทัศนวิสุทธิก็เห็นรูปนามเป็นพระไตรลักษณ์เริ่มเห็นแต่ว่ายังไม่ชัดว่ารูปนามเป็นพระไตรลักษณ์ได้อย่างไรยังไม่ชัดทีนี้ญาณที่4ก็เริ่มเห็นชัดขึ้นมาว่ารูปนามเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับก็เรียกว่าอุทยพยญาณอุทยแปลว่าอุทัยวายะก็คือเสื่อมเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมความเป็นไปตรงนี้มีความเกิดแล้วก็มีความเสื่อมเกิดแล้วก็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 ดับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวิปัสสนาที่เริ่มเดินเครื่องแล้วถ้าเป็นญาณก็เรียกว่าวิปัสสนาญาณไม่ใช่ญาณธรรมดาเป็นวิปัสสนาญาณเป็นญาณที่เห็นโดยความวิเศษขึ้นมาอาตมาไม่ค่อยพูดเพราะมันยาวและบางท่านไม่ค่อยเข้าใจทีนี้วันนี้ก็โยมออกปากว่าให้พูดวิสุทธิจิตคืออุทยพยญาณเนี่ยเป็นญาณที่เริ่ม
เดินเครื่องของวิปัสสนาแล้วเรียกว่าวิปัสสนาญาณไม่ใช่ญาณ16ทั่วไปเรียกว่าถ้าเป็นวิปัสสนาเริ่มเดินเครื่องตรงนี้ที่ทิฏฐิวิสุทธิกังขาวิตรณวิสุทธิก็ยังยังไม่ใช่ชัดเจนจนมาถึงมัคคายานทัศนวิสุทธิเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเห็นทางแล้วซึ่งถ้าพูดถึงยาน16ก็อยู่ในยานที่3กับยานที่4อย่างอ่อนก็ยังไม่แก่เรียกว่าในยานตรงนี้ก็ยังมีอุปกิเลสทั้ง10ก็มีโอภาสแสงสว่างจนไปถึงนิกกันติก็คือตัวที่10สุดท้ายเกิดนี้ก็ยาวอีกถ้าว่าไปอุปกิเลสทั้ง10ก็คือวิปัสสนูกิเลสมีอะไรบ้างวิปัสสนูกิเลสก็มี10ประการซึ่งเกิดขึ้นในยานที่4อย่างอ่อนก็คือถ้าว่าไปยานที่3อย่างแก่ย่างเข้าสู่ยานที่4อย่างอ่อนก็มีอุปกิเลสหรือวิปัสสนูกิเลสที่เป็นเข้าไปใกล้เรียกว่าเข้าไปใกล้วิปัสสนาแต่ยังไม่เป็นวิปัสสนาอุปกิเลสแห่งวิปัสสนาธรรมารมณ์ที่เกิดแก่ผู้ได้ตรุณวิปัสสนาก็คือวิปัสสนาอ่อนๆทำให้เข้าใจผิดว่าตนบรรลุมรรคผลแล้วเป็นเหตุขัดขวางให้ไม่ก้าวหน้าต่อไปในวิปัสสนาคือบางท่านก็มาติดในวิปัสสนูเนี่ยคิดว่าตนเองวิเศษวิโสแล้วเช่นอะไรโอภาสแสงสว่างญาณความอย่างรู้ปีติความอิ่มใจปัสสัทธิความเย็นใจสุขความสุขสบายใจอธิโมกข์ความน้อมใจเชื่อมีศรัทธาแก่กล้ามีความปรงใจปักขะมีความเพียรที่แรงกล้าอุปทานะสติที่แก่กล้าอุเบกขาความมีจิตเป็นกลางนิกันติความพอใจติดใจจริงๆวิปัสสนูทั้ง10เนี่ยเป็นของดี9ข้อแต่ว่าเสียข้อเดียวก็คือข้อที่10นิกันติคือความพอใจติดใจก็คือโอภาสแสงสว่างก็ดีไม่ใช่ไม่ดีนะญาณความรู้ก็ดีปีติความอิ่มใจปัสสัทธิสุขอธิโมกข์ปักขะอุปทานะอุเบกขาทั้ง9เนี่ยดีทั้งสิ้นแต่มาเสียข้อเดียวคือนิกันติข้อที่10ความพอใจติดใจเพราะนั้นถ้าไม่มีความติดใจพอใจเช่นในแสงสว่างมันก็ไปต่อได้วิปัสสนาก็ไปต่อได้ก็คือไม่ติดอยู่ไม่คล้องอยู่ก็มองให้เห็นว่าโอภาสไม่มีก็มีขึ้นมีแล้วก็หายไปได้ก็จะเห็นว่าก็มีความเกิดความดับก็ไม่ต้องไปติดใจคาใจอยู่ในแสงสว่างนั้นหรือความรู้โอ้ไอ้เรื่องนี้เราไม่เคยรู้เคยเห็นมันวิเศษเหลือเกินนะก็ไม่เคยรู้เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนก็ไปติดใจอีกจริงๆมันก็ดีนะก็คือสิ่งที่ไม่รู้ก็รู้ขึ้นมาแต่ว่าที่เสียก็คือไปติดใจไปไปไปคล้องอยู่ปีติความอิ่มใจก็ไปคล้องอยู่เกิดความอิ่มได้ทั้งวันเลยบางทีก็ไม่ทานข้าวก็อยู่ได้มีความอิ่มใจมีปัสสัทธิความสงบเย็นอยู่บางท่านเนี่ยเย็นเขาคิดว่าถึงพระนิพพานแล้วเข้าใจว่าตนบรรลุพระนิพพานแล้วบางท่านนะอาตมาบอกว่าให้เข้ามาในกลุ่มวิปัสสนาจะได้ฟังธรรมสุดท้ายก็เอา
เอาวิปัสสนูกิเลสเนี่ยมาอวดว่าตนเองบรรลุแล้ว มันไม่ถึงทีก็เข้าใจว่าถึงอาตมาไม่ได้ว่าใครนะก็คือพูดให้ฟังว่าเพราะความหลงทำให้เข้าใจผิดก็คือมันเป็นวิปัสสนูไม่ใช่ว่าบรรลุธรรมแล้วไม่ใช่แค่เป็นวิปัสสนูคือถ้าเป็นวิปัสสนาก็เป็นญาณที่สี่อย่างอ่อนญาณที่สี่เนี่ยมีอย่างอ่อนกับอย่างแก่ก็คืออุทธัยพยญาณเนี่ยอย่างอ่อนก็ยังมีวิปัสสนูกิเลสแทรกได้อยู่แต่พอกำหนดรู้พอรู้เข้าไปเนี่ยพอรู้ความจริงและไม่ติดใจเนี่ยมันก็จากอย่างอ่อนก็ขยับเป็นอย่างแก่ขึ้นมาซึ่งวิปัสสนาอย่างแก่ก็ละเรียกว่าละหรือผ่านวิปัสสนูกิเลสไปได้ซึ่งก็เป็นวิสุทธิที่ห้าในวิสุทธิที่เจ็ดถ้ามีส่วนนี้ก็ให้รู้ว่าเดินเดินทางมาถือว่าถูกทางแล้วถ้ามาถึงตรงนี้ก็ถือว่าถูกทางแล้วนะถูกทางแล้วแต่ว่าจะไปต่อหรือว่าจะแยกไปติดข้องอยู่ในส่วนของดีที่ว่านั้นก็คือมีโอภาสมีญาณมีปีติปัสสัทธิสุขเนี่ยก็คือมันไม่เคยได้รับความสุขความสบายขนาดนี้และศรัทธาแก่กล้าคือขณะปฏิบัติก็แม่เดี๋ยวเราไปสร้างสำนักเราไปสร้างศาลาเราไปชักชวนญาติโยมให้มาปฏิบัติมันศรัทธาไม่เคยมีก็มีอย่างมาโหฬารนะแต่อันนี้ก็เคยเกิดนะอาตมาก็เคยเป็นก็คิดถึงญาติโยมคิดถึงผู้มีคุณก็อยากให้ท่านเหล่านั้นได้รู้ธรรมเห็นธรรมเพราะสิ่งที่รู้ที่เห็นเนี่ยมันวิเศษเหลือเกินแต่จริงๆมันแค่ญาณที่สี่อย่างอ่อนเท่านั้นเองเรียกว่าอติโมกข์ความน้อมใจเชื่อศรัทธาที่แก่กล้าคือเชื่อคือมีศรัทธาแก่กล้าซึ่งในส่วนนี้ก็เราจะเห็นได้ว่าเกิดถ้าเชื่อแล้วเท่าไหร่ก็ทุ่มเกิดไม่ต้องพูดแล้วยาวนะปักคาคือความเพียรที่แรงกล้ามาถึงตรงเนี้ยเรียกว่าปฏิบัติโดยไม่เหน็ดไม่เหนื่อยคือบางทีก็ไม่นอนกลางคืนก็ได้คืออันนี้มีเดี๋ยวอาจารย์คนสิงห์ก็คงเสริมให้คือเป็นความเพียรที่แรงกล้าคือไม่ถอยเรียกว่ามีความเพียรที่แรงกล้าก็อยู่ในวิปัสสนูอยู่ดีและอุปทานมีสติที่แก่กล้ากำหนดอะไรก็ง่ายเหลือเกินกำหนดโอ้แม่ไม่มีอะไรวิเศษเท่านี้นะมีสติแก่กล้าเพราะนั้นสติตรงนี้ก็เริ่มแก่กล้าขึ้นมาแล้วก็จิตก็เริ่มเป็นกลางวางเฉยได้วางเฉยแต่ว่าพอไปพอใจในอาการในความเป็นสภาวะทั้งเก้านี้ก็คือตัวสุดท้ายก็คือนิกันติเนี่ยก็ผลสุดท้ายก็เสียทั้งสิ้นเลยวิปัสสนูกิเลสทั้งเก้าข้อบอกแล้วว่าดีแต่ว่ามาเสียตรงที่ว่าติดใจเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าได้ว่าจิตที่เป็นอุเบกขาเนี่ยก็ถ้ามีความพรั่งพร้อมเนี่ยกลายเป็นโพชฌงค์ไม่ใช่ธรรมดานะ
เป็นองค์ของการตรัสรู้ก็คือเรียกว่าเตรียมพร้อมที่จะบรรลุถึงที่สุดได้เพราะมีอะไรคือไล่ตั้งแต่ข้อ9นะอุเบกขาเนี่ยก็คือถ้าไม่ติดใจพัฒนาขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์สติที่แก่กล้าก็คือเป็นสติสัมโพชฌงค์ความเพียรที่แก่กล้าก็คือวิริยะสัมโพชฌงค์ศรัทธาที่แก่กล้าก็นำให้ไปสู่เป้าหมายได้มีความสุขปัสสัทธิปีติทั้งสิ้นก็จริงๆก็อยู่ในโพชฌงค์ทั้ง7อยู่ถ้าไม่มาติดใจเสียก่อนไม่หยุดอยู่แค่นั้นก็คือเดินเครื่องต่อทั้งสิ้นก็จะกลายเป็นมรรคที่เป็นไปตรงเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ให้โทษแต่จะให้คุณซึ่งมรรคที่ว่านี้เรียกว่าปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิความหมดจดแห่งญาณอันรู้เห็นทางดำเนินตอนนี้รู้แล้วว่าทางดำเนินควรจะไปทางไหนก็คือประกอบความเพียรในวิปัสสนาญาณทั้งหลายก็เริ่มแต่อุทยพยญาณที่พ้นจากอุปกิเลสดำเนินเข้าสู่วิถีทางแล้วนั้นเป็นต้นไปจนถึงสัจจานุโรมมิกญาณหรืออนุโรมมิกญาณอันเป็นที่สุดแห่งวิปัสสนาต่อแต่นี้ก็จะเกิดโคตภูขั้นระหว่างเมื่อกี้นะมัคคะญาณทัศนวิสุทธิก็เป็นการกำหนดในมรรคสัจถ้าเป็นอริยสัจสี่ก็อยู่ในมรรคสัจก็คือรู้แล้วว่าเป็นทางหรือไม่ใช่ทางแล้วข้อที่6ที่ว่าก็คือปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิก็ความหมดจดแห่งญาณนั้นเป็นการเห็นทางดำเนินตรงนี้ตัดสินชัดเจนแล้วว่าไปทางนี้แน่นอนไม่หลายใจแล้วตอนนี้ใจเดียวแล้วมุ่งไปสู่เป้าหมายอย่างเดียวเรียกว่าปฏิปทามั่นคงเพราะเห็นโดยความบริสุทธิ์แล้วว่านี่คือปฏิปทาที่จะดำเนินไปสู่ความหลุดพ้นได้แน่นอนในส่วนของวิสุทธิที่6ถ้าจัดในญาณ16ก็ตั้งแต่อุทยพยญาณอย่างแก่จนถึงอนุโรมมิกญาณมีอะไรบ้างอุทยพยญาณพังคญาณเดี๋ยวไล่นับให้ฟังก่อนนะอุทยพยญาณก็คือญาณที่4เนี่ยญาณที่4อุทยพยญาณเห็นความเกิดดับของรูปนามแล้วก็พังคญาณเห็นความดับของรูปนามไม่ใช่เห็นความเกิดความดับเห็นความดับนี่เรียกว่าพังคญาณแล้วก็พังคญาณก็เห็นความเป็นโทษก็คืออาทีนวญาณญาณที่6พยญาณญาณที่เดี๋ยวพังคญาณพยญาณก็เห็นความดับแล้วก็เห็นความน่ากลัวของรูปนามก็คือพยญาณแล้วก็เห็นอาทีนวญาณเห็นความเป็นโทษของรูปนามแล้วญาณที่5ที่6ที่7ที่8มุนที่นิพพิทายานญาณที่8นิพพิทายานเริ่มเบื่อหน่ายญาณที่9มุนจินตุกรรมยตายานก็คือเห็นว่าเมื่อน่ากลัวเห็นความเป็นโทษเกิดความหน่ายญาณที่9ก็ดิ้นรนที่จะออกจากทุกข์ตอนนี้เป็นญาณที่ดิ้นรนออกจากทุกข์แต่ยังออกไม่ได้คือเหมือนนกที่รู้แล้วว่าตนเองติดอยู่ในกรงก็คือเหมือนกับบุคคลเห็นไฟในวัฏฏะสงสารเห็นไฟในวัฏฏะสงสารดิ้นที่จะออกจาก
วัฏฏะสงสารแล้วญาณที่10เรียกว่าเมื่อดิ้นเท่าไหร่ก็ไม่พ้นเพราะว่าดิ้นอยู่ในกรงนกพยายามหนีออกจากกรงแต่หนีไม่ได้เมื่อหนีไม่ได้ก็เริ่มเรียกว่าเริ่มวางแผนแล้วว่าจะไปอย่างไรดีตอนนั้นดิ้นอย่างเดียวนะไม่มีแผนเลยตอนนี้ก็เริ่มมีแผนแล้วค่อยๆนั่งคิดแล้วค่อยๆนั่งสงบว่าจะหาทางออกอย่างไรก็เมื่อจิตเริ่มสงบก็หาทางออกประมวลผลมาตั้งแต่สมมัสสนญาณมาเรื่อยๆทำให้ชัดเจนเรื่อยๆจนเรียกว่าปฏิสังขารญาณก็คือทวนกลับจากญาณที่9เนี่ยทวนกลับไปเริ่มให้เห็นความชัดเจนของรูปนามว่ามีความเป็นพระไตรลักษณ์เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเห็นความดับไปเห็นความน่ากลัวเห็นโทษเห็นความน่าเบื่อหน่ายแล้วก็เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เรียกว่าเห็นแล้วว่าจะไปอย่างไรเรียกว่าปฏิสังขารญาณก็คือทบทวนกลับพอทบทวนกลับจิตก็เริ่มเรียกว่ายอมรับความจริงว่านี้ไม่ได้แล้วยอมรับดีกว่ายอมรับความจริงทั้งสังขารที่น่ารักสังขารที่น่าชังเรียกว่าน่ายินดีน่ายินร้ายของสังขารก็ยอมรับเท่ากันก็คือไม่ปลักไสอันใดไม่ยึดอันใดไว้ตอนนี้ก็เป็นเป็นสังขารุปเอกญาณเป็นญาณที่11เพราะว่าปฏิสังขารญาณแก่กล้าก็เป็นความวางเฉยของจิตในรูปนามในสังขารทั้งหลายเป็นสังขารุปเปกญาณเป็นญาณที่11แล้วก็ญาณที่12ก็อนุโลมมิกญาณเป็นญาณที่อนุโลมตามความเป็นจริงก็คืออนุโลมตามความเป็นจริงก็คืออริยสัจสี่ว่าความจริงก็เป็นอยู่อย่างนี้มันไม่ได้เป็นอะไรอื่นก็อนุโลมตามสัจจะเรียกว่าบางทีเรียกว่าอนุโลมสัจจานุโลมนิกญาณก็คือการอนุโลมตามความเป็นจริงก็คืออริยสัจสี่หรืออนุโลมมญาณญาณที่อนุโลมตามความเป็นจริงนั้นซึ่งก็เป็นที่สุดแห่งวิปัสสนาญาณเนี่ยสูงสุดในส่วนโลกิยะก็แค่นี้แล้วก็ญาณที่13ก็ข้ามไปสู่ฝั่งที่เรียกว่าเป็นอริยะเรียกว่าข้ามโคตรโคตรภูญาณเป็นญาณที่13ญาณที่14ก็เป็นมรรคญาณพระญาณในส่วนของมรรคญาณเนี่ยก็ตอนนี้ก็เป็นญาณทัศนวิสุทธิที่7ความหมดจดแห่งญาณ ความหมดจดแห่งญาณในความรู้ในความเห็นก็คือรู้ในอริยมรรคทั้ง4ก็คือตั้งแต่มรรคที่1จนถึงมรรคที่4เนี่ยเรียกว่าเป็นการเห็นโดยความหมดจดหรือเรียกว่ามรรคญาณอันเกิดถัดจากโคตรภูญาณเป็นต้นไปเมื่อมรรคเกิดแล้วพละจิตก็แต่ละอย่างย่อมเกิดขึ้นไปตามลำดับถัดจากมรรคญาณนั้นความเป็นอริยบุคคลย่อมเกิดขึ้นโดยวิสุทธิข้อนี้เป็นอันบรรลุผลที่หมายสูงสุดแห่งวิสุทธิหรือถ้าเรียกว่าไตรสิกขาหรือการปฏิบัติธรรมในทางพระพุทธศาสนาก็เรียกว่าไตรสิกขาถึงพร้อมศีลสิกขาเป็นอธิศีลสิกขาจิตตสิกขาซึ่งเป็นจิตตวิสุทธิก็เป็นอธิจิตตสิกขาแล้วก็ปัญญาสิกขาเป็นอธิปัญญาสิกขาซึ่งตั้งแต่ญาณที่
ตั้งแต่วิสุทธิที่สามทิฏฐิวิสุทธิกังขาวิตรณวิสุทธิมัคคามัคคายานทัศนวิสุทธิปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิและญาณทัศนวิสุทธิก็คือวิสุทธิตั้งแต่3 4 5 6 7ก็คือ5 ข้อนี้ก็เรียกว่าปัญญาอธิปัญญาซึ่งเป็นส่วนของปัญญาเพราะนั้นในวิสุทธิ7ถ้ารวบลงในไตรสิกขาก็มีศีลสิกขาหรืออธิศีลสิกขาก็คือศีลวิสุทธิถ้าเป็นส่วนของจิตตวิสุทธิก็เป็นอธิจิตตสิกขาถ้าเป็นทิฏฐิวิสุทธิกังขาวิตรณวิสุทธิมัคคามัคคายานทัศนวิสุทธิปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิญาณทัศนวิสุทธิทั้ง5ที่เหลือก็เป็นอธิปัญญาสิกขาเพราะนั้นถ้าเทียบใจลงในไตรสิกขาก็ได้ประมาณนี้ถ้าเทียบในญาณ16ก็สมบูรณ์พร้อมตั้งแต่ญาณที่1ก็คือตั้งแต่ทิฏฐิวิสุทธิเป็นต้นมาจนถึงญาณทัศนวิสุทธิก็เป็นอริยมรรคแล้วก็อริยผลตามมาก็เห็นทั้งมรรคและผลตรงนี้เรียกว่าบรรลุผลที่หมายอันสูงสุดแห่งความบริสุทธิ์ก็เรียกว่าวิสุทธิทั้ง7ถ้าจัดในอริยสัจสี่ก็การเห็นโดยความบริสุทธิ์ครั้งแรกก็คือเรียกว่าทิฏฐิวิสุทธินั้นก็คือการเห็นทุกข์และกังขาวิตรณวิสุทธิก็เป็นการเห็นสมุทัยการรู้จักสมุทัยแล้วมัคคามัคคะเนี่ยก็คือการเห็นมรรคแล้วก็ดำเนินตามมรรคก็คือปฏิปทาเมื่อดำเนินตามมรรคสมบูรณ์พร้อมเรียกว่าเป็นมรรคจิตตรงนี้ก็คือญาณที่วิสุทธิที่7ก็เรียกว่าเป็นมรรคจิตก็เป็นอริยมรรค4แล้วถัดมาก็เป็นอริยผลอริยมรรค4ก็คือมรรคจิตแล้วก็ผลก็คือภารจิตเมื่อมรรคเกิดแล้วก็ผลจิตแต่ละอย่างย่อมเกิดขึ้นในลำดับถัดไปจากมรรคญาณนั้นเพราะนั้นถ้าใครบอกว่าบรรลุมรรคที่นี้ไปบรรลุผลที่โน้นก็คือผิดกับตำราที่ว่านี้ถ้าจะยึดตำรานะก็ยึดว่าไม่มีที่ว่ามรรคจะค้างอยู่นะค้างบรรลุปีนี้มรรคแล้วไปบรรลุผลปีหน้ามันไม่ค้างอยู่ขนาดนั้นเพราะนั้นเมื่อมีมรรคจิตก็มีภารจิตตามมาความสมบูรณ์พร้อมของวิสุทธิทั้ง7เป็นปัจจัยส่งต่อกันขึ้นไปเพื่อบรรลุถึงซึ่งเป้าหมายคือพระนิพพานดุจรถ7 ผลัดส่งต่อกันให้ถึงที่หมายโดยในแสดงมาแล้วนั่นเองเพราะนั้นในส่วนของวิสุทธิ7ก็น่าจะพอเพียงทีนี้ใครสนทนากันเรื่องนี้ก็เดี๋ยวจะค้นต่อเอาใครพอจำได้ลองว่าให้อาตมาฟังหน่อยว่าเป็นการสนทนาธรรมระหว่างพระสารีบุตรกับใคร